สวัสดีครับครัวลุงอุ๋ยลุยกินลุยเที่ยวมาแล้วครับถ้ามาเจอลุงอุ๋ยเมื่อใดก็ต้องมีกับข้าวเมืองครับมี FC ท่านหนึ่งขอมาให้ลุงอุ๋ยบอกสูตรการทำแกงโฮะนะครับหรือคั่วโฮะของคนเหนือเพราะฉะนั้นขอมาลุงอุ๋ยจัดให้ครับมาดูเลยครับว่ามีอย่างพ้องครับนี่เลยครับก่อนอื่นเลยอันนี้ขาดมาได้เลยครับหน่อส้มนะครับหน่อไม้ส้มนะครับแล้วก็หัวใจสำคัญกันนี้ครับแกงฮังเลนะครับแกงฮังเลแล้วก็ยังมีพักนะครับพักกับแล้วแต่นะครับมีบะทั่วนะครับบะเขือพวงบะเขือนะครับจะไคร้นี่ก็ขาดมาได้เหมือนกันนะครับจะไคร้ผงกะหรี่ครับผมผงกะหรี่และกับพักนะครับพักมูนี้เราซื้อกาดก็ได้ครับซื้อจะเป็นพวกพักแกงแคนะครับเป็นอย่างมีขายเป็นชุดนะครับชุดแกงแคนี่ครับครับผมแล้วก็จะมีวุ้นเส้นครับวุ้นเส้นแจ่น้ำครับผมเนี่ยฮะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำได้แล้วครับสูตรนี้นะครับมันเป็นสูตรที่บ่ได้ตายตัวนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะอัดแอปได้จะเอาอย่างมาใส่จะอย่างก็ได้ว่าแล้วเราก็ไปทำกันเลยครับไปครับเพื่อนๆมาถึงขั้นตอนการทำนะครับเปิดแก๊สครับใส่น้ำมันเข้าไปนิดนึงนะครับใส่น้ำมันเข้าไปคั่วหกนะครับคั่วหกแต่ FC ท่านนี้ก็ขอมาครับขอมาลุงอุ๋ยก็เลยจัดให้ครับเพิ่มเป็นอาหารเหนือเนาะเมืองบ้านเรากินกันล้ำๆครับน้ำมันฮ้อนนิดตีแล้วก็ใส่เลยครับกระเทียมใส่กระเทียมเข้าไปคั่วมันหอมครับคั่วมันหอมนิดตีแล้วครับสูตรไผ่สูตรมันนะครับลุงอุ๋ยบอกนะครับอันนี้ลุงอุ๋ยจะใส่หน่อไม้ส้มครับใส่หน่อส้มก่อนนะครับพัดหน่อส้มไปนะครับที่มันหอมครับพัดหน่อส้มแล้วแกพักที่สุกจ้านะครับจะเป็นพวกบะทั่วกาบะแขวงกาอย่างเงี้ยครับใส่ลงไปเลยครับใส่ลงไปเลยครับพัดให้มันหอมนะครับเพื่อนพัดให้มันหอมครับผมพัดไปเรื่อยๆครับเพื่อนสักกำครับที่มันหอมที่มันเข้าเนื้อกันก่อนเนาะครับขอตัวช่วยคือน้ำครับเอาน้ำใส่หน่อยนึงก็ได้ครับครับพัดไปเรื่อยๆดูพักเริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วครับพักเริ่มเปลี่ยนสีแล้วจ้าแกงฮังเลครับเพื่อนๆแกงฮังเลใส่เข้าไปเลยครับโอ้หอมนะครับขาดบัดได้นะครับแกงฮังเลเนี่ยนะครับแต่ถ้าบ่มีแต๊ะกับใจผงเลยได้นะครับผงฮังเลนะครับมีขายนะครับผงฮังเลครับคั่วไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆเริ่มจะหอมแกงฮังเลละเริ่มจะหอมกลิ่นฮังเลออกเริ่มจะพักจะเริ่มสลบแล้วครับไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆพักไปเรื่อยๆพักไปเรื่อยๆครับพัดไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆกินเริ่มหอมแล้วพักเริ่มสลบหรือเริ่มใกล้จะสุกแล้วครับตะไคร้ครับเอาตะไคร้ใส่เลยครับขาดมาได้นะครับตะไคร้นะครับนี่ใส่ตะไคร้เข้าไปใส่น้ำนิดหน่อยครับน้ำล้างแกงฮังเลอีกทีนะครับ
ตามด้วยนี่ครับผงกะหรี่ครับเพื่อนๆผงกะหรี่ใส่ไปใส่ไปให้มันหอมนะครับครับต่อครับอู้หอมครับมันต้องจำเป็นต้องสูตรตายตัวนะครับแกงโฮกคั่วโฮกนะครับคือตั้งเหนือเนี่ยเปิ่นจะมีเทศกาลครับเทศกาลงานบุญงานอย่างแล้วของมันเหลือครับของมันเหลือเปิ่นก็เรียกว่ากอกแกงพวกนี้ครับมาคั่วรวมกันคั่วโฮกก็คือเอามารวมนะครับเอามารวมกันหมดนะแล้วก็ใส่ผักเข้าไปปรุงรสเข้าไปครับนะเป็นของว่าแกงหัวแกงโฮกหรือคั่วโฮกนะครับเอาแล้วครับเพื่อนๆเริ่มได้ตีแล้วจ้าหอมครับหอมผงกะหรี่หอมกลิ่นของแกงฮังเลเนาะเริ่มได้กลิ่นแล้วครับเริ่มเอาแล้วครับเพื่อนๆถึงเวลานี้แล้วนะครับถึงเวลานี้แล้วใส่ผักครับเพื่อนๆใส่ผักแกงแครใส่ไปเลยใส่ไปมีลูกดุงลูกโดดอย่างกระจ้างนะครับใส่มาเลยนี่ใส่ไปนักๆครับเพื่อนๆใส่ไปเลยนี่คือแกงโฮกครับแกงโฮกบ้านเฮาของลำๆครับกระทะแค่น้อยไปหน่อยเนาะแต่ว่าเป็นอย่างครับเดี๋ยวพักมันหยอบพักมันสลบพักมันอันนี้ก่อนมันก็ยับลงอยู่ทั้งหลุมแล้วครับยับในที่นี้คือหดตัวนะครับเพื่อนๆนี่โอ้เข้าท่าครับเข้าท่านี่น้ำพักมันถึงออกมาคนเดียวครับเดี๋ยวรอเขากับแกครับผัดไปเรื่อยๆครับผัดให้น้ำมันแห้งน้ำมันข้นแล้วก็เติมรสชาตินะครับที่เขาต้องการนะครับแต่แกงโฮะนี่เขาจะออกหวานหน่อยนะครับติดหวานหน่อยนะครับเอาครับทิ้งไว้ก่อนนะครับเพื่อนให้มันเดือดให้มันละอุก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะพัดไปเรื่อยๆครับหอมขนาดครับเพื่อนเอาแล้วครับมาถึงขั้นนี้เราปรุงนะครับปรุงกับยากครับปกติทั่วไปครับรสดีนิดหน่อยนะครับผงนัวนิดๆนะครับเดี๋ยวต้องใส่เยอะก็ได้ครับผงนัวซีอิ๊วขาวหน่อยครับแล้วนะครับน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะครับบ่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าแกงฮังเลมันหวานอยู่แล้วนะครับออกนิดนึงตักเฉยๆนะครับแล้วครับเพื่อนๆบ่ต้องกลัวว่าโฮกแกงโฮกนี่มันจะต้องแห้งๆหน่อยนะครับบ่ต้องกลัวครับเดี๋ยวเขาจะมีตัวช่วยนะครับตัวช่วยทำให้น้ำมันหายไปนะครับเอาแล้วครับพอถึงขนาดนี้แล้วได้ที่ขนาดนี้แล้ววุ้นเส้นครับเพื่อนๆใส่วุ้นเส้นไปเลยครับใส่วุ้นเส้นเข้าไปวุ้นเส้นจะเป็นตัวดูดน้ำให้น้ำมันแห้งลงนะครับถ้าวุ้นเส้นสุกก็เป็นนั้นว่าแกงโฮกเสร็จเรียบร้อยนะครับลูกอุ๋ยทำนั่งนี่เอาไปเผื่อแฟนครับข้างบ้านนะครับเผื่อแฟนครับหลายคนข้างบ้านด้วยนะครับหอมครับเพื่อนหอมชุยน้ำมันเริ่มหายแล้วครับเพราะว่าวุ้นเส้นนะครับเป็นตัวดูดนะครับเป็นตัวดูดน้ำนะครับหอมครับเพื่อนสีสันได้ละนี่โอ้โห
กินได้สีสันได้นะครับเดี๋ยวขอชิมขออนุญาตนะฮะขออนุญาตชิมรสชาติเป็นไงพ่องโอเคผ่านครับโอเคผ่านนะครับมาครับเพื่อนๆไม่เป็นไรกินข้าวแล้วครับครัวหก FC ขอมาครับดูอีกจัดไปครัวหกหรือแกงหกกับข้าวร้อนๆครับสูตรนี้ทำง่ายๆนะครับเป็นสูตรที่บัตตายตัวนะครับล้ำครับเพื่อนๆมันจะมีกลิ่นหอมของแกงฮังเลแล้วก็ผงกะหรี่นะครับแล้วรสชาติมันจะคือลงตัวครับคนเหนือมากนะครับแกงฮกสมัยตะก่อนนี้ถ้าแบบใจถ้าเทศกาลอย่างนี้ก็หากินยากครับเพราะหน้าเทศกาลเนี่ยก็จะมีห่อหนึ่งนะครับห่อหนึ่งเอาห่อหนึ่งจัดตัวตอนนี้มันเหมือนมีหน้าเทศกาลพูดมารีวิวให้ดูล้ำครับเป็นกับข้าวที่ถูกปากครับครับสมุนไพรลูกโดดโอ้เหมาะขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะครับนำครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับจิ้มให้ดูจิ้มแบบรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงก็นำครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าดูว่าลุงอุ๋ยจะแปลงยังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามครัวลุงอุ๋ยกินเที่ยวนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ